นตกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตกแรงขนาดเลยโมเลกุลแล้วอย่างเนี่ยคุณฝนมาแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยโมเลกุลอย่างแล้วคุณฝนมาแรงขนาดเลยครับนี่ฝนแรงมากเลยคุณแม่น้ำฝนเอาคุณแดดมาทั้งนี้เห็นมือเดียวนึงแดดก็ฝนมาแล้วอย่างโมเลกุลทั้งอย่างนะโอ้เปียกเลยลูกชายมาที่โรงเรียนเปียกเลยยัดเข้าแดงฝนแรงมากเลยครับโมเลกุลอีกแล้วมือนี่ไง